ชีวิตเกิดมามีค่าเหมือนกันทุกคนฐานะมั่งมียากจนล้วนแต่เป็นคนเดินทางสวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมทักทายท่านผู้ชมจากนครมอนทรีออลประเทศแคนาดาตามปกติมื้อนี้มันวันอังคารที่18เดือน5ปี2021ตอนนี้อยู่ที่เวลา 6:00 นท่านผู้ชมและอากาศมื้อนี้ณปัจจุบันนี้ตอนเช้านี้15องศาท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการจิบกาแฟยามเช้ามีเรื่องเล่าสู่ท่านฟังท่านผู้ชมก็ด้วยความยินดีที่สุดที่ได้มาพบพ่อท่านผู้ชมอีกในมื้อนี้และก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ดีสบายเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็นอกจากการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องคนติดพยาธิโควิดประจำเนาะก็คือจำเป็นต้องได้เว้าถึงเพราะว่าทุกมื้อจำนวนคนติดพยาธิโควิดมันเปลี่ยนไปก็เลยหยิบยกมาเล่าสู่ท่านฟังและอีกอย่างนึงล่ะแม่นเกี่ยวกับเรื่องแขวงเกเบกเริ่มเปิดศูนย์วัคซีนแบบขี่รถผ่านมือทำอิฐเนาะเมื่อวานนี้สภาพการเป็นจังได๋สิพาท่านไปเบิ่งแล้วอีกอันนึงท่านนายกมาให้ข่าวดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เพิ่นคาดหวังไว้ก็คือจำนวนผู้ติดโควิดลดน้อยลงรายละเอียดจะเป็นจังไดและเพิ่นสิเฮ็ดจังไดต่อไปเฮาไปเบิ่งกันเนาะท่านผู้ชมแน่นอนแล้วเนาะหน้าทำอิฐที่ข้าพเจ้าพาท่านไปเบิ่งเป็นประจำนั้นก็คือหน้านี้ท่านผู้ชมมาฮอดปัจจุบันนี้มีผู้ติดสะสมทั้งหมดอยู่แขวงเกเบกเฮาอยู่ที่ 363,847 คนจำนวนผู้ติดโควิดใหม่อยู่ที่551คนก็ถือว่าลดลงนะท่านผู้ชมครับผู้ที่เศร้าไปทั้งหมดเริ่มแต่มีพยาธิโควิดนี้มาติดแล้วก็เศร้าไปอยู่ที่ 345,794 คนณปัจจุบันนี้ที่ติดอยู่7,011 คนท่านผู้ชมและนอนห้องหมออยู่ที่501คนและอยู่ในห้อง ICU 116 คนจำนวนมันลดลงทุกประเภทเนาะก็ถือว่าวัคซีนที่พวกเราพากันซักไปนี่หมายถึงว่าวัคซีนที่พวกเราพากันซักไปเนี่ยมันแสดงผลออกมาในทางที่ว่าทางดีเนาะมันแสดงอยู่ที่ว่าปอนคนที่ติดพยาธิน้อยลงคนเข้าห้องหมอน้อยลงคนอยู่ในห้อง ICU น้อยลงวันนี้ครับไปเบิ่งทัวร์แคนาดาตามเคยนะท่านผู้ชมมาฮอดสถิตินี่มันมาฮอดเมื่อวานนี้คือ47เดือน5ก็มีผู้ติดสะสมทั้งหมดอยู่ที่ 1,334,104 คนอันนี้เป็นทั่วแคนาดาที่เซาไปแล้ว 1,241,482 คนท่านผู้ชมและปัจจุบันนี้อยู่ทั่วแคนาดากำลังติดอยู่นี่อยู่ที่ 67,639 คนก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมแคนาดาวันนี้เฮาไปเบิ่งทั่วโลกทั่วโลกก็ตามเคยท่านผู้ชมหน้านี้เป็นสถิติรวมเนาะมาฮอดปัจจุบันนี้ผู้ที่ติดสะสมทั้งหมดอยู่ที่164,305,625 คนท่านผู้ชมและที่เซาไปแล้วก็อยู่ที่144,281,029 คนและปัจจุบันนี้ที่ยังติดอยู่เนาะบ่ทันเซาอยู่ที่16,618,914 คนอยู่ในห้อง ICU ที่ว่า serious condition เนาะก็อยู่ที่11,343 คนท่านผู้ชมประมาณนั้นบัดนี้ครับไปเบิ่งอยู่ที่ประเทศลาวหน่อยนึงท่านผู้ชมประเทศลาวนี่มื้อนี้ขออนุญาตแชร์สกรีนเนาะก็เป็น Facebook ของลาวสตาร์เพิ่นในรายการเมืองลาววันนี้เนาะเพิ่นได้อัปเดตข้อมูลพยาธิโควิด19ที่สปป.ลาวเนาะประจำวันที่18พฤษภาคมก็คือเดือน5ปี2021มื้อนี้มีคนติดเพิ่ม49คนท่านผู้ชมและติดเชื้อสะสมทั้งหมด 1,687 คนที่อยู่ในช่วงที่ปิ่นปัว999 คนเซาดีแล้ว686 คนและเสียชีวิต2คนในจำนวนผู้ติดสะสมทั้งหมดผ่านมาอยู่แขวงใดแดท่านผู้ชมก็มีอยู่นครหลวงเวียงจันทน์813คนซึ่งติดเพิ่มอีก8คนบ่อแก้ว454คนติดเพิ่ม26คนจำปาสัก276คนติดเพิ่ม15คนนอกนั้นก็อยู่ที่สวรรณเขต65คนแขวงเวียงจันทน์18คนหลวงพระบาง16คนสารวัน13คนอุดมไซ10คนหลวงน้ำพระ7คนพงศาลี5คนสัญญบุรี3คนบริคำไซ3คนเชียงกวาง1คนขมวน1คนเสกอง1คนไซสมบูรณ์1คนก็รวมหมดก็เป็น 1,687 คนท่านผู้ชมก็ประมาณนั้นเนาะต้องขอขอบใจFacebook ของลาวสตาร์เนาะ
ในรายการเมืองลาววันนี้เขาไปเบิ่งจำนวนผู้ที่ว่าซักวัคซีนไปแล้วอยู่ที่ประเทศแคนาดาปัจจุบันนี้อยู่ที่ 18,805,191 คนท่านผู้ชมและแขวงเกเบกเฮา 4,396,507 คนโอเคอีกเรื่องนึงท่านผู้ชมที่ข้าพเจ้าอยากลบสถานฟังในมื้อนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเกเบกเมื่อวานนี้เนาะคันสิว่ากันเพิ่นเริ่มเปิดคลินิกซักวัคซีนแบบขี่รถผ่านเข้าไปเป็นมือทำอิฐที่เดินจอดรถสนามบินทรูโดก็คือสนามบินดอกว่านเองเนาะการตั้งเต้น15เต้นเพิ่นว่าไว้รองรับผู้ที่จะเข้าไปซักการซักวัคซีนแต่ต้องมีการนัดหมายก่อนท่านผู้ชมถึงต้องได้นัดล่วงหน้าคาดว่าจะซักให้ผู้ที่ไปให้ได้มื้อละ 4,000 คนท่านผู้ชมสถานที่มีเครื่องหมายบอกจะแจ้งเนาะง่ายเพิ่นว่าขับรถผ่านเข้าไปก็แขนเสื้อพยาบาลก็จะซักยาให้ท่านแล้วก็ขับรถไปจอดอยู่ที่ลานจอดรถประมาณ15นาทีกลับบ้านเพิ่นว่าสุดแสนง่ายช่วงที่ท่านไปจอดพัก15นาทีจะมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนาะขับรถลาดตระเวนกวดเบิ่งท่านว่ามีผู้ใดมีอาการหยังที่แทรกซ้อนบ่เนาะเมื่อวานนี้ก็เป็นมือทำอิฐเนาะท่านผู้ชมคนก็บ่หลายปานใดจังได๋ไปเบิ่งคลิปนำกันของ CTV เนาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมนี่แม่นคลิปของ CTV ที่เสนอข่าวไปเมื่อวานนี้เนาะเพิ่นก็ว่าQuebec COVID-19 drive-through clinic officially opens. And today on the West Island, the first drive-through vaccination clinic. It's day one of the drive-through vaccination center at Trudeau Airport. Both appointments are directed into one of these 15 tents. They undergo a brief evaluation, get their shot, then park and wait for 15 minutes, all without ever having to leave their vehicle. This was great. This was, easy. Well-directed, well-organized. While they wait, a team of medical professionals goes car to car to check in on how they're doing. ประมาณนั้นท่านผู้ชมก็อันนั้นก็เป็นอยู่ที่เดินยนต์ดอกว่านเนาะที่ว่าเปิดศูนย์วัคซีนแบบขับรถผ่านเข้าไปรถโดยที่บ่ต้องได้ลงรถท่านผู้ชมเป็นข้อสะดวกที่เป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมทที่ว่ารัฐบาลระดมให้ประชาชนไปซักวัคซีนเนาะสร้างความสะดวกให้ว่าซั่นอีกเรื่องนึงท่านผู้ชมที่ข้าพเจ้าอยากจะลงสู่ท่านฟังในมื้อนี้ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีแขวงเกเบกเฮานี่แหละคาดว่าท่านนายกแขวงเกเบกจะค่อยๆผ่อนปลนกฎระเบียบต่างๆเนาะเทื่อละน้อยเพราะว่าเพิ่นเห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเป็นไปตามที่เพิ่นคาดฝังไว้ก็คือตัวอย่างว่าจำนวนผู้ติดโควิดนั้นลดลงจำนวนผู้เข้าโรงหมอก็ลดลงจำนวนผู้เสียชีวิตก็ลดลงในทางตรงกันข้ามจำนวนผู้ที่ซักวัคซีนก็หลายขึ้นซึ่งเป็นการสวนทางกันเนาะระหว่างการสูญเสียกับการที่ประชาชนได้ไปรับการซักวัคซีนเนาะปัจจุบันนี้จำนวนผู้ซักวัคซีนหลายกว่า 50% และท่านผู้ชมอยู่ที่แขวงเกเบกเฮาและผู้ที่นัดจะไปซักวัคซีนอีกก็จะฮอด 75% ของประชากรแล้วก็เป็นข่าวที่ดีเนาะอีกอันนึงเพื่อแถมให้ความมั่นใจตัวนี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้อ่านข่าวพ่ออยู่ที่อเมริกาเนาะลงข่าวไปว่า CDC ก็คือCenter for Disease Control and Prevention เนาะก็คือศูนย์ป้องกันและควบคุมพยาธิของอเมริกาออกมาให้คำแนะนำว่าผู้ที่ซักวัคซีนฮอด2เข็มแล้วนะจะบ่ต้องใส่หน้ากากหรือว่าบ่ต้องใส่ผ้าปากอนามัยในเวลาพบพ้อกันอันนี้เป็นข่าวออกมาจากกันนะศูนย์ป้องกันและควบคุมพยาธิของอเมริกาแต่ว่าแนวใดเฮาก็ป้องกันไว้ก่อนก็ดีเนาะท่านผู้ชมอัดปากอนามัยหั่นเนาะก็ถือว่าคันเฮาใส่ไว้มันก็บ่มีหยังเสียหายเนาะท่านผู้ชมก็เพื่อป้องกันเฮาเองอันนี้เป็นสถานีโทรทัศน์ CBC เนาะเป็นเว็บเพจเพิ่นบ่หรือว่า Facebook เพิ่นก็ได้ลงข่าว Quebec roadmap to reopening is coming น่าจะมาไวๆนี้เนาะภายใน 2-3 มื้อนี้ท่านเจ้าแขวงก็คือจะออกมาแถลงว่าเพิ่นจะเปิดจังใดอยู่หน้านี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเพิ่นเขียนพาดหัวข่าวเลยว่า things are going in the right direction ก็คือว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่ว่าเป็นไปตามที่คาดไว้นำมาเล่าสู่ท่านฟังเพื่อว่าพิสูจน์นะที่ว่าความว่าของข้าพเจ้าที่ว่าไปเมื่อกี้นี้มีบ่อนมาว่าสันสับเป็นข่าวของ CBC ก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมอันนี้เนาะท่านผู้ชมหน้าที่ว่าอเมริกาเป็นพาดหัวข่าวเนาะก็เกี่ยวกับเรื่องก็ว่าอยู่ใน fully vaccinated Americans no longer need to wear masks in the most case เนาะอันนี้เป็นความว่าของ CDC ว่าไปว่าผู้ที่ว่าซักวัคซีน2เข็มแล้วก็บ่
บ่จำเป็นใส่ผ้าอัดปากยังมีผู้ที่ว่าสงสัยอยู่ว่ามันป้องกันได้สำใดเนาะอันนี้ก็เบิ่งกันต่อไปท่านผู้ชมก็คือข้าพเจ้าเคยว่าแล้วว่าข่าวของโควิดหรือว่าวัคซีนบ่หรือแมสเมียต่างๆนี่กฎระเบียบต่างๆนี่มันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามบรรณาการพัฒนาการของการป้องกันโควิดนี่เนาะมันจะเป็นไปในรูปใดก็เบิ่งกันต่อไปท่านผู้ชมมักก็อยู่กับเฮาเนี่ยแหละอยู่ในแต่ละมื้อข้าพเจ้าก็จะนำมาเล่าสู่ท่านฟังเป็นประจำเนาะว่านี่คลิปสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดลงท่านผู้ชมขอขอบใจที่ติดตามรับชมเป็นประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะท่านผู้ชมอยู่ที่ YouTube ก็ไปที่สมพรสมรแก้วนะถ้ามีเวลาก็เข้าไปเบิ่งเนาะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงอยู่ดีมีสุขและปลอดภัยรักษาสุขภาพเนาะขอบใจฮักคนอุทิศตนยอมเสียสละส่วนสู่ผู้ที่ด้อยกว่าให้ความเมตตาเป็นบุญกุศล